แย่แล้ว ผู้โลหิตแห่งเวียงสรภูมิก็พลาดท่าเป็นเหมือนกัน เจ้านางน้อยข้ามีเรื่องด่วนรีบไปช่วยผู้ชายชื่อกันชิดเร็วเข้าข้าโดนพวกแม่เจ้าโสดายาล้อมอยู่ ท่านปลอดภัยดีไหมให้ข้าไปช่วยท่านก่อนหรือเปล่าทางนี้ข้ารับมือได้เจ้านางน้อยรีบไปเถอะก่อนผีอู่แก้วจะฆ่าผู้ชายคนนั้นแอป CS3 Plus ดูสดและย้อนหลังฟรีได้ที่แรกดาวน์โหลดเลย ไม่อยากพลาดละครสนุกกด subscribe เอาไว้นะคะ